ครับก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาอยู่กับการเขียนโปรแกรมภาษา Java นะครับผมก็ตรงนี้นะครับเราก็มาทำ lab เป็น Case Study Smart Factory Console กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นเอพิโซดที่1.7นะครับก็เป็นอ่าการเรียนรู้เกี่ยวกับสวิตช์นะครับแล้วก็เมนูคำสั่งนะครับผมเอาสวิตช์มาทำนะครับก็คือสวิตช์เคสนะครับก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะครับในเอกสาร GitHub ที่มีผมแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาตามผมได้เลยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับก็เป้าหมายของเราก็รับหมายเลขจากผู้ใช้นะครับรับ input นะครับเอามาใช้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็เลือกผลลัพธ์ด้วยสวิตช์นะครับแยกกรณีเป็นเมนูนะครับในการอินเทอร์แอกทิฟกับผู้ใช้นั่นเองนะครับแยกกรณีที่ผู้ใช้เลือกไม่ถูกต้องด้วยนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมก็เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับก็เตรียม lab นะครับโฟลเดอร์เตรียมไว้แล้วนะครับสร้างชื่อนะครับชื่อไฟล์ตามนี้นะครับนามสกุล .java factory menu นะครับผมอ่าผมก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับสแกนเนอร์ก็เอามาเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับก็ใช้อ่าสแกนเนอร์แบบนี้ก็ได้นะครับผมก็ต่อมานะครับตรงนี้ก็เป็นแพตเทิร์นของสแกนเนอร์นะครับก็ต้องมีสแกนเนอร์ close ด้วยนะครับผมโอเคนะครับเราก็มาลองทำตามนี้นะครับในส่วนที่2ก็คืออ่าก็วางตรงนี้นะครับผม ให้นะครับแสดงนะครับว่าเลือกอะไรนะครับเรากด1กด2กด3เป็นตัวเลขนะครับกด1เพื่อแสดงนะครับอ่าเครื่องจักรนะครับเป็นอาจจะเป็นสถานะเครื่องจักรนะครับกด2นะครับเพื่ออ่านค่าเซนเซอร์นะครับ3ก็คือ Maintenance นะครับผมก็เป็นเมนูที่ให้เราเลือกนะครับก็จะมีพรินต์นะครับธรรมดาอันนี้ก็พรินต์ลน์นะครับเป็นคำอธิบายบอกนะครับช้อยส์1 2 3นะครับว่ากดอะไรนะครับก็สแกน X-int ไปนะเป็น integer นะครับส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะรับไว้ในเมนูนะครับตัวแปรตรงนี้เลยนะครับผมก็วางเลยแล้วกันนะครับก็จะกดแท็บให้มันนะครับ จัดตำแหน่งให้มันอยู่นะครับตรงนี้จากนั้นนะครับก็อ่าต่อมานะครับตรงนี้นะครับก็มีแอกชันนะครับลองดูแอกชันนะครับว่าเราเลือกเมนูอะไรนะก็เก็บไว้นะครับว่าเรากด1กด2กด3นะครับอาก็ตรงนี้ก็เอามาเก็บไว้เลยนะครับ string action นะครับผมผมจะสร้างแยกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แอกชันแบบนี้ก่อนนะครับจะได้ไม่งงนะครับจะได้เห็นเป็นสัดส่วนกันนะครับแล้วก็แอกชันนะครับแอกชันก็ให้เท่ากับสวิตช์นะครับเมนูนะครับที่พิมพ์ไว้เมื่อกี้นะครับก็คือโชว์1นะครับก็ให้นะครับโชว์ machine นะครับเก็บไว้ในตัวแปร string นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แสดงออกมานั่นเองนะครับว่าถ้ากด1คือ show machine กด2คือ read sensor นะครับ3ลองกดดูนะครับว่าเราเลือกถูกต้องไหมนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้เอาไปใช้งานนะครับก็เรียนรู้พื้นฐานก่อนนะครับในส่วนของการใช้สวิตช์นะครับสวิตช์เคสนะครับตรงนี้นะครับที่ส่วนมากเขาจะเรียกว่าสวิตช์เคสนะครับสวิตช์เคสก็เหมาะกับอ่าการเปรียบเทียบตัวแปรเดียวนะครับหรือค่าคงที่หลายค่านะครับส่วน if else ก็เหมาะกับช่วงตัวเลขนะครับหรือเงื่อนไขผสมนะครับในช่วงตัวเลขที่ทำกันเมื่อกี้ก็คือ80ถึง100นะครับก็ให้เป็น warning ถ้า100ขึ้นไปก็จะเป็นemergency alarm อะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับก็โอเคมารันกันเลยแล้วกันนะครับในส่วนนี้ก็คือ Java Compile ก่อนนะครับก็ factory นะครับ factory menu java ถูกแล้วนะครับแล้วก็ java นะครับ factory menu นะครับเราก็ลองกดดูนะครับกด2นะครับกด2 read sensor นะครับselect action read sensor นะครับเราก็จะเอาตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ในการรับ input output กันต่อในอนาคตนะครับผมก็จบลงแล้วนะครับตรงนี้นะครับ
ในส่วนเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้สวิตช์เคสนะครับแล้วก็ประยุกต์ใช้ในการทำเมนูนะครับผมก็ challenge ทุกท่านก็อย่าลืมไปทำดูนะครับก็เพิ่มเมนู0นะครับเพิ่มเมนู0ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับอ่าสำหรับออกจากโปรแกรมนะครับและเมนู4นะครับสำหรับแสดงจำนวนชั่วโมงทำงานนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ0เป็นออกจากโปรแกรมนะครับโอเคนะครับก็ตรงนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมในส่วนของเนื้อหาตรงนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะครับใครอยากจะให้แจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันในเอพิโซดถัดไปเลยนะครับเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ loop นะครับเราจะมาได้รู้จักกับ loop นะครับอันนี้จะเจอ loop อะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ for loop while loop นะครับมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับผมครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม